สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับเรื่องชัยมอเตอร์มหาสารคามนะครับวันนี้ออเดอร์เพียบครับจัดส่ง4 คันพร้อมกันรัวๆวันจันทร์ครับวันจันทร์4 คันรวดครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับตามเบอร์โทรที่จัดให้รถเรามีพร้อมส่งเทียบเรื่องชัยมอเตอร์ยินดีให้บริการครับพร้อมเตรียมส่งลูกค้าครับกับเรืองชัยมอเตอร์มหาสารคามอันนี้จะเป็นชุดผานพรวนกับโรตารี่ครับมีพร้อมทุกอย่างให้ลูกค้าเลือกสรรสนใจติดต่อได้ที่เรืองชัยมอเตอร์ครับมหาสารคาม